นี่กำลังสวยเลยค่ะต้นลิ้นมังกรแคระแก้วพลาสติกเหลือจากการซื้อขนมมาทานนะคะนี่เก็บไปไว้มีแก้วเก่าอย่าทิ้งนะคะเก็บไว้ทำประโยชน์นะคะวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะใช้แก้วปักชำลิ้นมังกรแคระนะคะอุปกรณ์แม่ใหญ่แอ๊กก็จะมีแก้วนะคะแน่ลิ้นมังกรแคระของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะกำลังสวยเลยน่ะงามนะคะพอดีปลูกเลยอันนี้เป็นแก้วลิ้นมังกรแคระนะคะต้นจะไม่สูงจะสูงเท่านี้เตี้ยเท่านี้ได้มาก็จะเอามาปลูกใหญ่กองให้มานะคะเนี่ยสวยงามดีก็รากยาวก็จะตัดออกสักหน่อยนะคะรากยาวเดี๋ยวเขาจะถอดรากจะงอกออกมาเองนะคะไม่ต้องเดี๋ยวจะลองดูว่าพอดีไหมตอนได้มาขี้เหร่ตอนนี้ไม่ขี้เหร่แล้วทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยค่ะก็ใส่แก้วว้าล้มแล้วอันนี้ก็ตัดรากออกสักหน่อยตัดรากออกให้สั้นค่ะเดี๋ยวจะถอดรากออกใหม่ก็ลองวางใส่แก้วลองดูว่าพอดีไหมรากยาวก็ตัดเลยค่ะรากยาวก็ลากยาวตัดออกค่ะรู้สึกว่าแก้วจะน้อยนะคะแก้วไม่เยอะก็จะมาใส่ตรงนี้ด้วยสวยงามเดี๋ยวจะลองใส่ดูค่ะเดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะลองใส่แก้วลองดูนะคะว่าพอดีกันไหมคือจัดให้มันได้ช่อสวยๆค่ะจัดให้มันช่อได้สวยๆก็จะได้แบบนี้นี่แอ๊กก็จะหินใส่ได้หินสวยๆมาก็จะมาใส่ลองดูว่าจะพอดีกันไหมเนี่ยใส่หินสวยนะคะใส่หินลองดูสวยไหมสวยก็เอาสวยก็เอาเสร็จแล้วก็ลองจะเติมเทน้ำลงไปลองดูให้มันหนักๆเนี่ยเทน้ำใส่แค่นี้ก็ได้เจอกันเล็กๆแล้วนะคะเนี่ยสวยนะคะสวยมากเลยจะวางไว้ข้างๆเดี๋ยวดูนี่ใหญ่แอ๊กได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างก็จะเอามาปักๆช่ำๆอยู่แถวนี้เนี่ยใส่ด้วยกันได้ไหมโทนสีเดียวกันใส่ด้วยกันได้ไหมน่าจะได้สวยนะเอาหินใส่เข้าไป
มันอยู่ในใบก็มีเนี่ยใส่เข้าไปมันจะทำให้เย็นนะคะใส่หินก็เติมน้ำเข้าไปค่ะเทน้ำใส่เลยล้างใบลงไปด้วยเนี่ยใส่น้ำแล้วยังมีเหลือแก้วยังเหลืออยู่เอาหินลงไปเอาหินลงไปเอาหินลงก็จะเอาใส่ลงไปเอาน้ำใส่ลงไปนะคะเนี่ยสวยแล้วค่ะไป3แก้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูสักหน่อยสวยไหมสวยนะคะก็จะได้แก้วงามๆปักแจกันแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วทำไมต้องมาเจอกันใน7วันเพื่อที่จะเปลี่ยนน้ำกันลูกยุงลายนะคะปลูกโดยไม่ต้องใช้ดินเลยนะคะเนี่ยติดแน่นอนอยู่ได้นานนะคะสามารถที่จะเอาไว้ในห้องนอนก็ได้นะเนี่ยแอกเป็นของที่ระลึกก็ได้นะคะถ้าใครมีแก้วมีฐานรองที่สวยๆก็เอามาเปลี่ยนได้นะคะมีแก้วเซรามิกอะไรนะคะเอามาปรับใช้ได้นะคะใครกลัวลูกยุงก็7วันเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะคะ6วัน7วันเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะคะนี่ก็สวยงามแล้วนะคะแม่ใหญ่แอคทำง่ายๆไว้ประดับที่บ้านของตัวเองนะคะพอดีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งให้มาก็เลยเอามาปลูกไว้เขาเห็นแม่ใหญ่แอคชอบปลูกเขาก็เอามาฝากนะคะเห็นไหมสวยเลยสวยงามมากนะคะหลงไหลในต้นมังกรแคระลิ้นมังกรแคระนะคะลิ้นมังกรมีหลายอย่างหลายแบบนะคะใบสั้นใบยาวใบแคะใบสูงใบเตี้ยมีหมดค่ะแค่เติมน้ำลงไปใส่หินให้เย็นนะคะไม่ต้องใช้ดินมีข้อดีตรงไม่ใช้ดินเนี่ยมีข้อดีก็คือไม่เปื้อนเวลาปลูกก็ไม่เปื้อนมือด้วยนะคะสะอาดสะอ้านตรงนี้ทนนะคะไม่ตายแน่นอนค่ะรับรองอยู่ได้นานเลยค่ะสวยงามสวยงามเวลาจัดงานกิจกรรมอะไรนะคะก็สามารถที่จะเอาไปวางบนโต๊ะรับแขกได้นะคะสวยงามเลยพอดีมองดูแล้วน่ารักดีสวยไหมคะท่านผู้ชมเท่านี้ก็จะได้ลิ้นมังกรแคะไว้ประดับตามโต๊ะอาหารตามมุมบ้านแล้วนะคะสวยงามมากเลยค่ะเห็นไหมข้างล่างก็ใส่หินนี่มันจะช่วยให้ทำความเย็นได้นะคะจะเติมน้ำลงไปแล้วเรียบร้อยก็จะเย็นอีกไม่นานรากก็จะออกพอรากออกก็จะเดี๋ยวก็แตกหน่อออกมาเองนะคะ
ทำใครชอบก็เอาไปทำประดับโต๊ะที่ทำงานตามออฟฟิศต่างๆได้นะคะใครชอบสวยนะคะสวยงามมากเลยสวยงามมากเลยลองเอาไปทำดูนะคะง่ายๆเทคนิคนี้ไม่ยากนะคะเทคนิคการปักชำต้นลิ้นมังกรแคระในแก้วน้ำนะคะเนี่ยสวยดีค่ะสวยดีเดี๋ยวพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ใหญ่แอคบ้านสวนสวัสดีค่ะ